สวัสดีครับมาเจอช่องเจอกับจอยนะวันนี้พาทุกคนมาสร้างตัวที่จับงานบัตรกรีนะครับช่วยให้เราทำการบัตรกรีได้ง่ายขึ้นครับตอนนี้ผมสร้างสำเร็จแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเผื่ออยากไปทำตามหรือว่าถ้าใครมีงบก็ซื้อของสำเร็จก็ได้นะครับมีเยอะแยะเลยแต่นี้เราสามารถทำเองได้ง่ายๆเนาะแปลงจากฐานที่มันไม่มีตัวจับชิ้นงานให้มันมีแขนจับชิ้นงานได้จากนี่บานพับแบบนี้ตัวนี้ของเหลือใช้ในบ้านนะครับแกะออกมาจากของเก่าไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคลิปหนีบผ้านะครับที่เป็นสแตนเลสแบบนี้ซื้อมา20 บาทแล้วก็ลวดนะครับแล้วก็น็อตก่อนอื่นเรามาดูกันว่าทำไมเราต้องมีตัวจับชิ้นงานเนาะปกติในการบัตรกรีเนี่ยมันก็คือการทำให้จุด2จุดมันเชื่อมต่อกันถ้าเราไม่มีตัวจับชิ้นงานเราก็อาจจะวางไว้บนพื้นนะครับวางไว้บนพื้นแบบนี้ถ้ามันเป็นชิ้นงานเล็กๆเนี่ยจะบัตรกรีติดยากนะครับวางไว้บนพื้นบางทีมันก็เป็นพื้นยางมันก็ไม่สนิทกันนะครับจุดสัมผัสมันไม่ต่อกันมันก็จะบัตรกรีติดยากนะครับหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นชิ้นงานที่ต่างกันแบบนี้นะครับสมมุติผมจะบัตรกรีชิ้นงานตัวนี้ใส่กับฟิลแบบนี้นะครับพอเรามีตัวจับชิ้นงานปั๊บมันก็ง่ายแล้วเราก็ปรับระดับหมุนหาใส่กันแบบนี้พอจุดเชื่อมต่อมันมาอยู่ติดกันแบบนี้เราก็สามารถใช้หัวแรงแล้วก็ตะกั่วจิ้มได้เลยนะข้อดีของตัวนี้เนาะมันสามารถพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งได้นะเนี่ยแบบนี้เราสามารถพลิกแขนมันมาอีกด้านหนึ่งเพื่อยึดแนวตั้งแนวนอนได้นะแต่ถึงจะหมุนได้นิดนึงประมาณการยึดก็จะประมาณนี้ก็ได้พอเราใช้งานแล้วก็ไม่ต้องจับแล้วก็ได้นะหรือว่าจะใช้มือประคองช่วยก็ได้การบัตรกรีมันก็จะง่ายขึ้นจากเดิมที่เราต้องใช้มือจับหรือว่าเอาไว้วางบนโต๊ะที่ไม่ค่อยสะดวกเนาะนะครับพอเรามีที่จับชิ้นงานมันก็ง่ายขึ้นครับตัวนี้ยังเก็บหัวแรงก็ได้เหมือนเดิมมันสามารถพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งพลิกตั้งขึ้นมาได้แล้วพลิกกลับลงไปเป็นแนวด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ต้องหาสปริงมาใส่นะครับให้มีความหนืดตรงแขนมันต้องใส่พวกสปริงแบบนี้นะครับมาลองบัตรกรีดูครับแต่ก่อนเราต้องวางไว้บนพื้นนะจากนี้เราก็จะใช้แขนแบบนี้จับชิ้นงานปั๊บจับตำแหน่งสายเข้าแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยบัตรกรีข้อได้เปรียบของการใช้แขนจับมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องใช้มือไปจับชิ้นงานโดยตรงเพราะมันก็มีความร้อนพอสมควรอยู่นะประมาณนี้ตรงนี้ก็เป็นลวดนะครับลวดเหล็กจุดเชื่อมต่อมันก็จะเป็นพวกสปริงพวกอะไรให้มันฝืดนะครับเผื่อใครอยากไปสร้างนะครับก็จะหมุนได้จริงๆถ้าแกนนี้ฝืดขึ้นมาด้านบนก็จะดีเนาะเกิดใครไม่มีตัวบานพับแบบนี้ก็ใช้แค่ลวดก็น่าจะพอมายึดใส่ตรงนี้นะแต่ใช้ลวดยาวหน่อยดัดให้เป็นรูปตัวอะไรวะน่าจะประมาณตัวยูนะประมาณนี้หรือว่าถ้าใครมีอะไรที่มันสวิงแล้วมันเป็นฝืดแบบฝืนได้ผมว่าจะดีเพราะว่าจะปรับระดับได้นะแต่นี่มันเป็นฉากเลยถ้ามันปรับระดับตรงแนวแกนนี้ได้ก็จะดีแต่นี่เราปรับได้แค่แกนแบบนี้ครับตัวนี้ก็ปรับได้ยกขึ้นลงก็พอได้อยู่นะงาน DIY ของเราวันนี้ก็จะเป็นที่จับชิ้นงานโต๊ะบัตรกรีของเราครับจริงหาลวดแบบนี้มาจะดีกว่าเนาะแล้วก็แกนนี้ถ้ามันโยกขึ้นแล้วก็ปรับระดับได้จะดีเลยแต่ตัวนี้มันเป็นขึ้นมาก็90เลยอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่แกนนี้ปรับออกได้ได้สุดแค่นี้
เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมีตัวจับชิ้นงานมือก็จะได้ไม่พอง แต่ก่อนนะมือจับแล้วก็ไปบัดกีใส่กว่ามันจะเย็นนี่โอ้โหมือนะครับมือพองเลยยิ่งถ้าเป็นสมมุติเราจะบัดกีฟิลหรือบัดกีที่เป็นขาทรานซิสเตอร์หรือว่า IC ประมาณนี้ยากนะครับหรือว่าสายไฟที่เป็นแบบนี้พอเราต้องจับให้ชิ้นงาน2ชิ้นมันอยู่ติดกันจนกว่าตะกั่วมันจะเย็นนะพอเรามีตัวจับชิ้นงานแล้วก็ใช้ที่จับแทนมือเราก็จะมี2มือในการทำงานก็จะสะดวกขึ้นนะครับของสำเร็จรูปมีขายนะครับที่ Shopee Lazada นะครับ ถ้าใครขี้เกียจทำก็ไปซื้อที่เป็นสำเร็จรูปมีแว่นมีอะไรเรียบร้อยโอเคครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ